ผมนั่งไม่ติดเลยนะฮะจะลุกขึ้นมารำแล้วสนุกมากเลยครับมือกลองแว่นเท่เหลือเกินนะครับเชิญข้างล่างครับเชิญข้างล่างเวทีได้เลยครับบริเวณด้านขวามือนะครับน้องแชมป์นะครับนี่จากโรงเรียนอารีพัฒน์ศึกษาจากจังหวัดระยองนะครับขอเชิญครับคณะกรรมการครับค่ะสวัสดีค่ะน้องแชมป์ก็กรรมการคนนี้เป็นคนขอนแก่นนะคะก็เมื่อกี้ผู้ดูแลก็แอบกระซิบมาว่าคอมเมนต์เป็นภาษาอีสานได้ไหมกรรมการก็บอกได้จักหน้อย ได้เลยครับได้เลยตามสบายเลยครับฟังหูเรื่องบ่นี่มาจากระยองบ่แม่นมาจากขอนแก่นหูเรื่องวะหูเรื่องเห็นไหมเขาบอกหูเรื่องหูเหลืองอะไรนะรู้เรื่องอ๋อครับเชิญครับนึกว่าเป็นคนอีสานมาดีดพินให้ฟังเองพอฟังสำเนียงแล้วมันก็แมนเลยมันนึกว่าเป็นคนขอนแก่นคือกัน แล้วก็เป็นโชว์ที่มวลหลายจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ออนจิราเพิ่มเติมครับขอชื่นชมเผื่อแอคคอมน่ารักมากแอคคอมส่งมากเป็นกลองที่แบบช่วยให้โชว์มี movement มี dynamic สุดๆแล้วก็ตัวของน้องแชมป์เองดีดได้ดีมากทั้งช่วงที่เป็นจังหวะทั้งเร็วทั้งช้าแล้วก็มีการนำเพลงเข้ามาหลากหลายให้มีมูดหลากหลายอารมณ์จริงๆหนูสนุกกว่านี้ได้เนาะหลบตากันได้เราไม่ต้องหลบตากันก็ได้โอเคไหมนายค่ะวันนี้ทำได้ดีมากทั้งสองคนชื่นชมทั้งคู่เลยค่ะ